Funny Funny English กับพี่เอลลี่ค่ะพี่เอลลี่มาพบกับน้องๆอีกครั้งแล้วนะน้องๆเห็นรุ้งกินน้ำข้างหลังพี่เอลลี่ไหมคะภาษาอังกฤษของคำว่ารุ้งกินน้ำก็คือคำว่า rainbow น้องๆพูดตามพี่เอลลี่อีกครั้งนะคะ rainbow และอีกคำที่พี่เอลลี่จะบอกก็คือคำว่า color color แปลว่าสีค่ะน้องๆรุ้งกินน้ำนี้สวยจริงๆนะมีตั้ง7สีเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะมา funny funny กับคำศัพท์สีทั้ง7ของรุ้งกินน้ำกันเลยสีแรกก็คือสีม่วงภาษาอังกฤษคือ purple หรือ violet purple violet สีครามคือคำว่า indigo indigo ส่วนสีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือคำว่า blue blueอีกสีของรุ้งกินน้ำคือสีเขียวภาษาอังกฤษคือคำว่า green green และสีเหลืองตรงกับภาษาอังกฤษที่ว่า yellow yellow สีแสดหรือสีส้ม orange orange สีสุดท้ายคือสีแดงคำว่า red red รู้คำศัพท์สีต่างๆไปตั้ง7สีแล้วผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอย่างพี่เอลลี่จะบอกน้องๆว่าคำศัพท์ชื่อสีเนี่ยจะวางไว้ตรงไหนไม่ยากเลยค่ะน้องๆแต่ต้องจำไว้ให้ดีนะคะว่าต้องวางไว้หน้าชื่อสิ่งของต่างๆที่น้องๆต้องการบอกสีอย่างเช่นถ้าน้องๆจะบอกว่าดินสอสีแดงก็ต้องพูดว่า red pencil red pencil ลองฟังคำอื่นๆอีกนะคะ purple backPurple back, violet back, violet back, indigo shirt, indigo shirt, blue car, blue car, green tree, green tree, yellow banana, yellow banana, อีกคำนะคะ orange chair.Orange chair และคำว่า red sock red sock เข้าใจการวางคำศัพท์ชื่อสีแล้วใช่ไหมคะน้องๆถ้าอย่างนั้นเรามาแต่งประโยคกันเลยประโยคแรก the shirt is red และอีกประโยคคือ the shirts are red น้องๆคะเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าสองประโยคนี้ต่างกันยังไงตั้งใจดูนี่นะคะถ้าเป็นของเพียงชิ้นเดียวพี่เอลลี่จะใช้คำว่า shirt ตามด้วย is และสีแต่ถ้าเป็นของหลายชิ้นพี่เอลลี่จะใช้คำว่า shirts เห็นไหมคะเติมตัว s ด้วยนะจากนั้นก็ตามด้วย are และสีลองดูตัวอย่างอีกนะคะน้องๆ the sock is yellow กับ the socks are yellow the flower is purple กับ the flowers are purpleThe pencil is blue. Gap. The pencils are blue. The hat is green. Gap. The hats are green. ได้คำศัพท์กลับบ้านไปเพียบอย่างนี้อย่าลืมท่องทบทวนนะคะน้องๆ Goodbye.